สนามบินดอนเมืองขาออกหลังจากผ่านตรวจเอ็กซเรย์สัมภาระเรียบร้อยนะครับเครื่องบินสายการบินต่างๆอยู่ระหว่างโหลดสัมภาระและผู้โดยสารขึ้นเครื่องเพื่อเดินทางไปสู่ปลายทางต่างๆในประเทศครับขายเนี่ยขายหนังสือให้อาจารย์แล้วนี่อาจารย์จะบอกของบริสุทธิ์เจ้าหน้าที่เขาก็ขายให้อาจารย์เป็นผู้ภาคษาภาคษามาขายเดี๋ยวจะมาขายบางลำมีความพร้อมก็จะออกไปสู่รันเวย์ถอยหลังออกมาแล้วครับแอร์เอเชียอีกคันกำลังมาครับอีกคันกำลังนู่นกำลังขึ้นครับนี่คือการถอยหลังโดยมีรถดันไปนะครับรถลากจูงนะครับแม่นมากนะครับออกไปตามเส้นสีเหลืองครับเมื่อถึงทางรันเวย์ที่เหมาะสมก็จะตั้งลำเพื่อให้เครื่องบินเดินทางไปเองครับสบายแต่ไม่เรียนทุกวัน สนามบินดอนเมืองเฮาก็สิมีเครื่องบินขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาครับท่านผู้ชมครับสังเกตได้ดีครับ
ลำสีขาวๆตอนหน้าห้องเนี่ยของไทยไลออนแอร์กำลังโหลดผู้โดยสารขึ้นเครื่องครับครับที่เห็นอยู่ไกลๆพุ่นนะครับกำลังเตรียมตัวขึ้นไปตั้งท่าสิขึ้นครับที่กำลังสีลงก็มีครับท่านผู้ชมครับสังเกตให้ดีครับนกแอร์กำลังเข้าอยู่ฝั่งโน้นนะครับแอร์เอเชียกำลังจะเข้าจอดส่งผู้โดยสารมาอย่างเท่ครับลำด้านโน้นกำลังขึ้นครับบนฟ้าครับลำสีขาวเพิ่งลงจากฟ้าครับลำสีแดงต่อหน้าเรานี่กำลังจะแล่นไปที่จุดสตาร์ทเพื่อวิ่งขึ้นรันเวย์วิ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าครับ
ำสีเหลืองนกแอร์เพิ่งลงแตะพื้นดินนะครับนกแอร์สีเหลืองมาแล้วครับมาพร้อมกับสายฝนครับส่วนอีกลำไม่ทราบว่าสายการบินอะไรนะครับแอร์เอเชียครับลายกำลังสวยกำลังออกเดินทางไปสู่รันเวย์เพื่อบินขึ้นสู่น่านฟ้าครับก็จะมีขึ้นมีลงตลอดเวลาครับ